ปิด action ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีโอเค3 2 1 Hello everyone I am Inchuan Patrick 尹浩宇สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนผม Inchuan Patrick 尹浩宇กลับมาไทยครั้งนี้นะครับผมก็มาร่วมงานกับ Prime Magazine นะครับก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ได้เจอครอบครัวนะครับได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ได้มาเที่ยวได้มากินส้มตำมีส้มตที่แพทชอบกินนะครับก็คือจะต้องเป็นแบบเผ็ดกำลังดีต้องมีถั่วฝักยาวอยู่ข้างในแล้วก็มีปลาร้าติดคกนิดนึงครับนึกถึงเหงื่อผม ร้อน ไม่นึกถึงอันแรกก็คือนึกถึงครอบครัวและเพื่อนๆครับผมอันที่2ก็คือนึกถึงส้มตำครับอันที่3นะครับนึกถึงทะเลครับผมใช่ปกติแพทพูดภาษาจีนใช่ไหมแพทก็จะพูดว่าด้วยแบบใช่แล้วเราก็ติดปากแล้วเราก็เลยพูดว่าแบบใช่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยจริงเราบอกใช่ประมาณนั้น1ก็คือจริงใจ2ก็คือพ็อปคอร์นเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบดูหนังอันที่3ก็คือสุดยอดอยากมีพลังฟื้นฟูแล้วผมคิดท่ามาด้วย3 2 1ฮ่าอันนี้นะครับคือพลังฟื้นฟูของแพทก็คือทำให้โลกของเราเนี่ยกลับมาสู่สภาพปกติแล้วทุกคนก็คือมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับเราเป็นซุปเปอร์พายเพราะว่าชื่อจริงของผมเนี่ยคือพายเพราะฉะนั้นเราจะเขียนชื่อตัวเองว่าซุปเปอร์พาย可爱คำว่า可爱เนี่ยแปลว่าน่ารักก็ทุกคนจะได้เห็นแมกกาซีนเล่มนี้นะครับผมถ่ายสนุกมากๆมีหลายลุคแล้วก็เล่นกับ Shadow นะครับผมเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบจริงๆเป็นธีมที่ฟังดูง่ายแต่ว่าจริงๆคือแบบว่าเล่นได้หลายมุมมากเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับเร็วๆนี้อินทวนนะครับผมจะปล่อยอัลบั้มใหม่แล้วก็แพทเองก็มีหนังเรื่องหนึ่งนะครับไอ้เขินเหน่ยเว่ยน่าจะใกล้ๆเข้าโรงแล้วหวังว่าทุกคนจะได้เข้าไปดูนะครับอย่างแรกเลยรู้สึกดีใจมากๆได้กลับมาไทยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้กลับมา2 ปีแล้วอยากจะขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตนะครับคอยเขียนในบนอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยฮะแพทก็รู้สึกว่าแบบได้รับ energy นี้แล้วก็จะพยายามทำผลงานใหม่ๆนะครับผมให้ทุกคนได้ดูและให้ทุกคนแบบดีใจใช่ครับขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตนะฮะสู้ๆ Inchuan Patrick 尹浩宇ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย